เข้าใกล้เพราะบางทีกล้องคุณอาจจะรวนหรือเสียงอาจจะหายหรือมีความรู้สึกบางอย่างที่คุณอธิบายไม่ได้บางทีก็ได้ยินเสียงประตูปิดครับดังปึ้งทั้งที่ไม่มีลมเลยหรือว่าบางคันแทบจะไม่มีประตูสักบานที่มันสามารถขยับได้แล้วบางคนก็เห็นเงาครับบางคนก็เห็นไฟสว่างวาบขึ้นมาและมันคือความสอดคล้องกันครับของคนที่เคยเจอแต่ว่าคนละเวลาและคนละคนเท่านั้นเองดังนั้นครับสุสานรถยนต์จึงไม่ใช่สถานที่ผีดุแบบมีอะไรมาให้เห็นครับแต่มันเป็นพื้นที่ที่อดีตไม่ยอมจากไปต่างหากเป็นที่ที่หยุดเวลาโดยพร้อมๆกันจากยุคหนึ่งครับรถเป็นที่รุ่งเรืองอย่างมากจนในตอนนี้รวมกองกันไว้เป็นสุสานรถยนต์ครับ